ผมนายมโนชคำผองนะครับเป็น Energy Man ของโรงน้ำแข็งสกลกิจเจริญครับทางโรงน้ำแข็งของเรามีนโยบายให้ประหยัดพลังงานต่ำกว่าปีที่แล้ว 1-5% ครับมาตรการของเรานะครับมีดังต่อไปนี้ครับข้อ 1. เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ที่ชำรุดแล้วให้เป็นเครื่องใหม่ข้อ 2. เปลี่ยนมอเตอร์เครื่องเก่าให้เป็นเครื่องใหม่ข้อ 3. ทำการผลิตน้ำแข็งตามเวลา TOU ของทางไฟฟ้ามาร่วมใจช่วยกันประหยัดพลังงานตั้งแต่วันนี้กันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยให้กำลังใจผมด้วยในการประกวด The Best Energy Man ติดตามได้ในแฟนเพจ Facebook Energy Point สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนโครงการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานขอบคุณครับ